ความกระวนกระวายวิ่งวุ่นตามความคิดลอยคว้างไปไกลราวกับฝุ่นที่ถูกกระแสลมพัดกระจายยิ่งพยายามไขว่คว้าหาความสงบจากภายนอกใจกลับยิ่งเหนื่อยล้าและมืดมนลงไปทุกทียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมืดมาสว่างไปพื้นที่แห่งการหยุดนิ่งเพื่อเฝ้ามองความจริงของกายและใจความรู้สึกวุ่นวายเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะใจไม่มีเสาหลักให้ยึดเกาะลองทอดสายตาลงต่ำช้าๆปล่อยความกังวลทั้งหมดที่มีในหัวลงไปก่อนสัมผัสความรู้สึกที่ก้นกระทบพื้นขยับร่างกายให้ตั้งตรงอย่างสบายไม่เกร็งและไม่ฝืนย้ายความสนใจทั้งหมดจากเรื่องราวรอบตัวมารองรับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมผ่านลมหายใจที่กำลังไหลเข้าและไหลออกในปัจจุบันขณะลมหายใจที่เข้าและออกอยู่ตอนนี้เปรียบเสมือนผืนดินอันกว้างใหญ่ที่หนักแน่นและคงทนผืนดินไม่เคยปฏิเสธสิ่งใดที่ตกลงมากระทบไม่ว่าจะเป็นหยาดน้ำฝนที่เย็นฉ่ำหรือเปลวแดดที่แผดเผาใจที่กลับมาอยู่กับลมหายใจก็เช่นกันลมหายใจเข้าช้าๆรู้ลมหายใจออกช้าๆรู้เป็นเพียงการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปจัดการหรือแก้ไขลองสังเกตกระแสลมที่ผ่านเข้าออกอย่างแผ่วเบาสัมผัสเบาๆที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากบนรู้สึกถึงความเย็นยามสูดเข้าไปและความอุ่นยามระบายออกมากายกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ลมหายใจกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติอันมั่นคงที่ไม่เคยหนีไปไหนเมื่อใจเริ่มเกาะอยู่กับฐานลมหายใจยาวที่เกิดขึ้นช้าๆจะช่วยเผยความจริงขั้นแรกให้เห็นลมหายใจเข้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมสิ้นสุดลงไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดกาลลมหายใจออกเมื่อระบายจนสุดแล้วย่อมดับไปเพื่อเปิดทางให้ลมหายใจใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่แสดงตัวอย่างตรงไปตรงมาที่สุดในร่างกายไม่มีใครสามารถกักเก็บลมหายใจเข้าไว้ได้ตลอดกาลการฝืนกักขังมีแต่จะสร้างความอึดอัดและทุกข์ทรมานใจจิตที่เฝ้ามองจะเริ่มตระหนักรู้ว่าแม้แต่ลมหายใจที่คิดว่าเป็นของเราก็ยังแปรเปลี่ยนบังคับบัญชาไม่ได้และไม่มีแก่นสารที่เป็นตัวตนถาวรความไม่เที่ยงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับลมหายใจเท่านั้นทว่าความทนอยู่ไม่ได้หรือความทุกข์ก็ปรากฏร่วมด้วยเสมอเมื่อลมหายใจเข้ายาวดำเนินจนสุดสภาพร่างกายจะเริ่มเกิดความตึงเครียดและบีบคั้นความรู้สึกอึดอัดคัดแน่นบีบบังคับให้ต้องระบายลมออกเพื่อบำบัดความทุกข์นั้นสภาพบีบคั้นนี้เกิดขึ้นและดับไปสลับกันอยู่ทุกวินาทีโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นหากไม่มีลมหายใจออกมาขัดจังหวะความตายย่อมเกิดขึ้นทันทีกายนี้จึงดำรงอยู่ด้วยการประคับประคองความทุกข์ไปทีละขณะการเฝ้ามองอย่างต่อเนื่องช่วยให้จิตเห็นว่ากายนี้เป็นเพียงก้อนของความทุกข์ที่ถูกปัจจัยภายนอกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาจากการเฝ้าดูความเกิดดับและความบีบคั้นจิตจะค่อยๆซึมซับความจริงของการควบคุมไม่ได้ลมหายใจเข้าและออกทำงานของมันเองตามธรรมชาติตามเหตุและปัจจัยที่มาเกื้อหนุนไม่มีตัวตนของใครนั่งสั่งการอยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้สติที่แก่กล้าขึ้นจะเริ่มแยกแยะออกระหว่างลมหายใจที่เป็นรูปธรรมกับความระลึกรู้ที่เป็นนามธรรมลมหายใจไม่ใช่เราและเราก็ไม่ใช่ลมหายใจสภาพผิวสัมผัสอันแผ่วเบาที่เกิดขึ้นตรงหน้าแสดงตัวในฐานะสิ่งถูกรู้เท่านั้นความยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเราจริงๆเริ่มคลายตัวลงช้าๆผ่านการเห็นความจริงตามธรรมชาติลองสังเกตดูว่ามีความคิดใดกำลังลอยเข้ามาแทรกแซงในใจขณะนี้หรือไม่
แค่รู้ตามจริงโดยไม่เข้าไปห้ามหรือตัดรอนความคิดนั้น เมื่อสติกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดเหล่านั้นก็ดับไปเองในบางขณะของการภาวนาลมหายใจจะเริ่มเปลี่ยนจากความยาวและหยาบกลายเป็นลมหายใจสั้นและละเอียดสติที่ตั้งมั่นดีแล้วย่อมรู้ชัดในสภาวะที่แปรเปลี่ยนนั้นลมหายใจสั้นก็รู้ชัดลมหายใจละเอียดก็รู้ชัดไม่มีความพยายามจะแกล้งทำลมหายใจให้ยาวขึ้นเพื่อความสบายใจปล่อยให้ร่างกายทำหน้าที่หายใจไปตามสภาพจริงที่เป็นอยู่จิตมีหน้าที่เพียงเป็นผู้ดูละครที่ทำหน้าที่บันทึกภาพอย่างซื่อตรงความสงบระงับของกายสังขารจะค่อยๆบังเกิดขึ้นเองเมื่อใจเลิกไปดิ้นรนและครอบครองลมหายใจความระลึกรู้ในลมหายใจที่หยั่งลงลึกนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในกายอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดคำนวณหรือจินตนาการเอาเองทว่าเป็นการหยั่งรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของระบบประสาทในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นกายบ่อยเข้าความคุ้นชินในการวิ่งวุ่นตามความคิดจะลดกำลังลงความสงบที่เกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความสงบจากการกดข่มจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการรักษาตนเองด้วยการกลับมาสู่ฐานปฏิบัติเมื่อลมหายใจเริ่มระงับและละเอียดจนคล้ายจะเลือนหายไปสภาพความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะเด่นชัดขึ้นมาแทนที่กายทั้งร่างถูกโอบล้อมด้วยกระแสแห่งความตื่นรู้ที่หนักแน่นดั่งผืนแผ่นดินความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในใจเกิดขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าจากภายนอกเป็นความสงบที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ลึกซึ้งต่อไปจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีในขั้นแรกนี้ย่อมมีความพร้อมที่จะขยับเคลื่อนไปสู่อิริยาบถอื่นๆในชีวิตประจำวันโดยไม่สูญเสียความรู้สึกตัวความรู้สึกสงบและตั้งมั่นในลมหายใจยังคงอบอวลอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบากายที่นั่งนิ่งและลมหายใจที่เข้าออกสม่ำเสมอพากลับมาสู่ความจริงตรงหน้าสภาพความตื่นรู้ในฐานกายนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งความเคลื่อนไหวในทุกย่างก้าวสืบต่อไปการก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเคยชินอันคุ้นตาจิตลอยคว้างไปไกลสู่อดีตและอนาคตไร้จุดหมายปล่อยให้ร่างกายขยับขยื่นเคลื่อนไหวไปตามแรงขับของสัญชาตญาณดั้งเดิมราวกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ทำงานไปวันๆท่ามกลางกระแสโลกอันเชี่ยวกรากใจที่ลืมตัวมักจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดโดยไม่รู้ตัวลองย้ายความสนใจกลับมาอยู่กับกายในปัจจุบันขณะสัมผัสความรู้สึกที่ฝ่าเท้ากระทบลงบนพื้นผิวแผ่นดินยามที่ขยับเขยื้อนร่างกายเดินอยู่ก็รู้ชัดนั่งอยู่ก็รู้ชัดคลี่คลายความตึงเครียดที่หัวไหล่และใบหน้าปล่อยความกังวลในสมองทิ้งไปแล้วดึงความรู้สึกตัวกลับมาฝังรากลึกลงในอากัปกิริยาปัจจุบันยามที่ร่างกายเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันความลืมตัวมักเข้ามาครอบงำอย่างแนบเนียนเสมือนสายหมอกหนาที่พรางตาให้มองไม่เห็นความจริงตรงหน้าสติที่ฝึกฝนมาดีแล้วย่อมเปลี่ยนอิริยาบถเหล่านี้เป็นเครื่องระลึกรู้การคู้แขนเข้าหรือการเหยียดแขนออกมิใช่เพียงปฏิกิริยาอัตโนมัติอีกต่อไปทว่าคือลานปฏิบัติธรรมอันกว้างใหญ่ที่เปิดต้อนรับอยู่ทุกวินาทีจิตที่ตื่นตัวย่อมมองเห็นความเคลื่อนไหวทลายความแบนราบของความเคยชินกายเคลื่อนไปสติรู้ตามความหลงลืมตนที่เคยครอบงำย่อมจางคลายลงช้าๆการตามสังเกตความเคลื่อนไหวช่วยให้เห็นความจริงขั้นแรกของไตรลักษณ์สภาพรูปธรรมที่ขยับเขยื้อนอยู่นี้มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดายามที่ยกเท้าขึ้นความรู้สึกตึงและเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะยามที่เหยียบเท้าลงความรู้สึกเดิมย่อมดับสูญไปเพื่อเปิดทางให้ความรู้สึกใหม่เข้ามาทดแทนสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่ปรากฏตัวผ่านผิวสัมผัสและการย้ายตำแหน่งไม่มีสภาพใดคงทนถาวรอยู่ได้เกินกว่าหนึ่งขณะจิตสติที่คมกล้าจะเริ่มมองเห็นว่าความคงที่ไม่มีอยู่จริงมีแต่กระแสของความแปรเปลี่ยนที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาความไม่เที่ยงของอิริยาบถนำพาความบีบคั้นมาให้ร่างกายได้รับรู้อยู่เนือง
ร่างกายนี้ไม่สามารถทนอยู่ในท่าเดิมได้ตลอดไปการนั่งนิ่งเป็นเวลานานสร้างความทุกข์กระทมบีบคั้นจนจิตสั่งให้ปรับเปลี่ยนท่าทางความอึดอัดคัดแน่นบีบบังคับให้ต้องขยับกายเพื่อบำบัดทุกข์เก่าที่กำลังทับถมยามที่ลุกขึ้นยืนความทุกข์จากการนั่งย่อมระงับไปชั่วคราวทว่าความทุกข์จากการยืนกำลังก่อตัวขึ้นใหม่อย่างช้าๆกายนี้จึงเป็นเพียงที่รวมแห่งความทุกข์ที่ต้องคอยเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อบรรเทาทุกข์อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันหากปราศจากการเปลี่ยนท่าทางร่างกายย่อมแตกสลายลงไปอย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกทั่วพร้อมในร่างกายในขณะนี้ดูสักนิดมีความตึงเครียดหรือความสบายซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแก้ไขหรือผลักไสสิ่งใดเมื่อใจเลิกดิ้นรนความสงบจะบังเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการเฝ้ามองความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้สัมปชัญญะความรู้รอบคอบในอากัปกิริยาย่อมจำแนกแยกแยะว่ากายที่ขยับนี้ทำงานตามเหตุและปัจจัยไม่มีตัวตนของใครนั่งบงการอยู่ภายในกระดูกหรือเส้นเอ็นสภาพกายเคลื่อนไหวเป็นรูปธรรมสภาพใจที่ระลึกรู้เป็นนามธรรมทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกันโดยไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงความหลงผิดที่เคยทึกทักว่านี่คือกายของเราย่อมถูกถอดถอนออกช้าๆผ่านการเห็นความจริงตามธรรมชาติความลืมตัวและใจลอยมักเกิดขึ้นเมื่อจิตขาดความตื่นตัวในยามทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆการเหลียวซ้ายหรือการแลขวาในชีวิตประจำวันจึงกลายเป็นช่องว่างให้ความฟุ้งซ่านเข้ามาแทรกแซงสติที่หยั่งลงในอาการเหลียวและอาการแลย่อมทำหน้าที่เป็นประดุจนายทวารผู้คุ้มกันรักษาจิตให้ตั้งมั่นตาที่มองเห็นสภาวะตรงหน้าทำงานคู่กับใจที่รู้เท่าทันไม่ปล่อยให้กระแสความหลงไหลชักนำออกไปข้างนอกกายและใจที่ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวในปัจจุบันย่อมเกิดความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการเคลื่อนไหวความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่อาการขยับของกายในปัจจุบันเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มเมื่อการฝึกฝนดำเนินไปอย่างประณีตความรู้สึกตัวจะแผ่ซ่านไปถึงการทำความรู้สึกตัวในการกินการดื่มการเคี้ยวและการลิ้มรสกระบวนการกลืนอาหารลงสู่ลำคอแสดงตัวเป็นสิ่งถูกรู้ที่เกิดขึ้นตามปัจจัยทางกายภาพจิตที่ตั้งมั่นดีแล้วย่อมไม่เพลิดเพลินมัวเมาในรสชาติแต่ว่าเฝ้ามองความเป็นไปของธาตุที่กำลังเกื้อกูลธาตุความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในร่างกายเริ่มลดกำลังลงปัญญาญาณที่เห็นความจริงส่งผลให้จิตคลายความทะยานอยากอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ความระลึกรู้ที่อย่างลึกในทุกอากัปกิริยานี้เรียกว่าสัมปชัญญะบัณฑะสภาพที่สติสัมปชัญญะเข้าไปกำกับควบคุมทุกพฤติกรรมอย่างซื่อตรงการตามเห็นไม่ใช่การคิดหาเหตุผลในหัวแต่ว่าคือการอย่างรู้ผ่านระบบสัมผัสที่กำลังทำงานอยู่จริงยิ่งตามรู้ถี่เข้าความเคยชินในการหลงลืมตนจะค่อยๆสลายตัวไปจิตกลายเป็นผู้มีเสาหลักที่มั่นคงท่ามกลางความวุ่นวายภายนอกโลกยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในทุกย่างก้าวร่างกายที่เคยหนักอึ่งด้วยความลืมตัวจะกลับกลายเป็นความโปร่งเบาอันประณีตกระแสของความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทำงานอย่างต่อเนื่องดังสายน้ำที่ไหลรินไม่ขาดสายความสงบระงับชนิดนี้ช่วยเตรียมจิตให้พร้อมเผชิญหน้ากับสภาวะที่ลึกซึ้งในลำดับตัดไปจิตที่ผ่านการฝึกฝนความเคลื่อนไหวมาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาพิจารณาโครงสร้างอันแท้จริงของรูปกายความตื่นตัวในทุกอากัปกิริยายังคงสถิตอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาการเคลื่อนไหวและหยุดนิ่งสลับกันไปมาพากลับมาสู่ความจริงในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้ในฐานกายนี้พร้อมแล้วที่จะดิ่งลึกเข้าสู่การแยกสลายรูปทรงเพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในความงามสืบต่อไปความยึดมั่นในความงดงามและความคงทนของร่างกายช่างเหนียวแน่นเหนี่ยวรั้งให้จมดิ่งอยู่กับความหลงผิดหลงคิดว่าผิวพรรณอันเปล่งปลั่งและรูปทรงที่มองเห็นในกระจกจะสถิตเสถียรอยู่เช่นนี้ตลอดไปทว่าความจริงของธรรมชาติกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบในทุกวินาทีลองทอดสายตาลงต่ำช้าๆแล้วกลับมานิ่งอยู่กับท่าทางที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้สัมผัสความรู้สึกหนักแน่นของแผ่นหลังและท่อนขาที่ค้ำจุนร่างกายเอาไว้
ปล่อยความยึดติดในรูปลักษณ์ภายนอกลงไปชั่วขณะย้ายความสนใจมาอย่างลึกอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในโครงสร้างของกายปัจจุบันกายที่เคยทึกทักว่าเป็นตัวตนของเราแท้จริงเป็นเพียงก้อนธาตุที่มาประชุมรวมกันชั่วคราวเมื่อแยกสลายออกดูตามความเป็นจริงร่างกายนี้ประกอบด้วยเกศาคือผมโลมาคือขนหน้าขาคือเล็บทันตาคือฟันและตะโจคือผิวหนังที่ห่อหุ้มสิ่งสกปรกภายในเอาไว้สติที่ดิ่งลึกจะเริ่มลอกเปลือกความงดงามภายนอกออกช้าๆเพื่อเฝ้ามองความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวสัมผัสอันจอมปลอมรูปกายนี้จึงเป็นเพียงปฏิกูลที่ไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นและแปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิดความแปรเปลี่ยนแสดงตัวอย่างเด่นชัดผ่านเส้นผมที่เคยดำคลับซึ่งเริ่มเปลี่ยนสีและหลุดร่วงไปตามกาลเวลาไม่มีใครสามารถวอนขอให้เส้นผมคงความงดงามอยู่เช่นเดิมได้ตลอดกาลความไม่เที่ยงนี้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อทำลายความหวังอันล้นพ้นของจิตที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดที่เกิดมาย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาสติที่คมกล้าจะมองเห็นความจริงว่ารูปทรงที่เคยหลงไหลกำลังเดินทางไปสู่ความทรุดโทรมในทุกย่างก้าวความทนอยู่ไม่ได้อันเป็นทุกข์บีบคั้นปรากฏร่วมอยู่ในกระดูกและเส้นเอ็นทุกชิ้นร่างกายต้องคอยประคับประคองและบำบัดความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลาลมฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้ร่างกายนี้ระสำระสายและแปรปรวนความบีบคั้นของโรคภัยไข้เจ็บคอยตักเตือนใจให้รู้ว่ารูปกายนี้เป็นรังแห่งโรคและภาระอันหนักอึ้งที่ยากจะเยียวยาหากปราศจากการปรนเปรอด้วยอาหารและยารักษาโรคร่างกายนี้ย่อมแตกสลายลงไปอย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกระลึกรู้ในร่างกายขณะนี้ดูสักนิดมีความตึงเครียดหรือความแปรเปลี่ยนซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความเป็นจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแก้ไขหรือผลักไสสิ่งใดเมื่อใจเลิกดิ้นรนความสงบจะบังเกิดขึ้นเองจากการเฝ้ามองความเสื่อมสลายและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้ร่างกายทำงานของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนของใครนั่งสั่งการให้ฟันไม่หักหรือให้ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นสภาพรูปกายที่แปลเปลี่ยนเป็นรูปธรรมสภาพใจที่ตามเห็นความจริงเป็นนามธรรมความหลงผิดที่เคยยึดมั่นว่าเป็นตัวเราเริ่มคลายตัวลงช้าๆผ่านการเห็นไตรลักษณ์ตามธรรมชาติเมื่อสติอย่างรากลึกลงไปอีกขั้นจิตจะมองเห็นร่างกายแยกออกเป็นธาตุทั้งสี่ที่มาอุดหนุนกันส่วนที่ข้นแข็งแหลมคมดั่งหินผาเรียกว่าปัทวีธาตุหรือธาตุดินสภาพที่เอิบอาบและเกาะกลุ่มเช่นเลือดและน้ำเหลืองเรียกว่าอาโปธาตุหรือธาตุน้ำธาตุทั้งสองนี้เชื่อมประสานกันอยู่ได้ด้วยความอบอุ่นของเตโชธาตุและความเคลื่อนไหวของวายโยธาตุจิตที่ตื่นรู้ย่อมมองเห็นความจริงว่าไม่มีมนุษย์หรือสัตว์บุคคลใดอยู่ในก้อนธาตุเหล่านี้เลยในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาธาตุความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสแห่งความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในกายดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความกำหนัดยินดีในรูปร่างหน้าตายามที่จิตมองเห็นเนื้อหนังมังสาเป็นเพียงภาพลวงตาที่คอยหลอกลวงให้หลงไหลความทยานอยากที่จะครอบครองความงามย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความดิ้นรนกระวนกระวายจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองกายสังขารตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปลเปลี่ยนของรูปกายนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในกายอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดจินตนาการเอาเองทว่าเป็นการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของระบบประสาทในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นบ่อยเข้าความคุ้นชินในการยึดมั่นถือมั่นจะค่อยๆจางหายไปจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคง
ยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของธาตุร่างกายที่เคยสำคัญผิดว่าเป็นตัวตนจะกลับกลายเป็นเพียงวัตถุธาตุตามธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการแยกสลายรูปทรงมาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาเฝ้ามองความรู้สึกสุขและทุกข์ที่กำลังพัดผ่านเข้ามาความสงบระงับจากการคลายความยึดมั่นยังคงอบอวมอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบารูปกายที่นั่งนิ่งอยู่ตรงนี้แสดงตัวเป็นเพียงธรรมชาติชนิดหนึ่งในโลกสภาพความระลึกรู้อันหนักแน่นนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงหน้าสืบต่อไปความสุขสบายที่เกิดขึ้นทางกายและใจชวนให้เพลิดเพลินยิ่งนักความรู้สึกโปร่งเบาและนุ่มนวลทำให้จิตปรารถนาให้อารมณ์เหล่านั้นคงอยู่ตลอดไปความละมุนละไมซ่อนเงื่อนงำแห่งความยึดติดเอาไว้ได้อย่างแนบเนียนทีเดียวลองทอดสายตาลงต่ำช้าๆดึงความสนใจกลับมาอยู่กับท่าทางการนั่งในปัจจุบันขณะรับรู้สัมผัสอันอ่อนนุ่มหรือความสบายที่กำลังแผ่ซ่านอยู่ทั่วร่างกายปล่อยความยินดีในความสุขเหล่านั้นลงไปชั่วคราวย้ายความสนใจมาอย่างลึกอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในความรู้สึกปัจจุบันเมื่อความสุขปรากฏขึ้นในชีวิตจิตมักจะกระโจนเข้าไปด้วยความไม่รู้ตัวสภาพความสบายทางกายชวนให้เคลิบเคลิ้มและปรารถนาจะกักเก็บห่วงเวลานั้นไว้สติที่ฝึกฝนมาดีย่อมทำหน้าที่เฝ้าสังเกตอย่างระมัดระวังโดยไม่เข้าไปพัวพันความสุขที่เกิดขึ้นมิใช่สิ่งแปลกปลอมที่ต้องผลักไสทว่าคือโจทย์ภาวนาอันละเอียดอ่อนที่ต้องตามรู้ด้วยความเป็นกลางจิตที่ตื่นรู้ย่อมมองเห็นความสบายเป็นเพียงกระแสธรรมชาติที่ผ่านมาแล้วผ่านไปการตามสังเกตความสบายช่วยให้เห็นความจริงขั้นแรกของไตรลักษณ์สภาพความสุขสบายที่กำลังเผชิญอยู่นี้มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดายามที่ลมหายใจเข้าสัมผัสความโปร่งเบาความรู้สึกพอใจย่อมก่อตัวขึ้นในปัจจุบันขณะยามที่ลมหายใจออกแปรเปลี่ยนไปความรู้สึกสุขสบายในขณะแรกย่อมดับสูญไปทันทีสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่แสดงตัวผ่านความรู้สึกที่แปรเปลี่ยนไม่มีสุขเวทนาใดคงทนถาวรอยู่ได้เกินกว่าหนึ่งขณะจิตสติที่คมกล้าจะเริ่มมองเห็นว่าความสุขที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่จริงมีแต่กระแสของความเปลี่ยนแปลงที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาความไม่เที่ยงของความสุขนำพาความบีบคั้นมาให้จิตใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพที่เรียกว่าความสุขนั้นแท้จริงเป็นเพียงความทุกข์ที่ยังไม่แสดงตัวชัดเจนความสุขทางกายซ่อนความทนไม่ได้เอาไว้ภายใต้ความราบรื่นชั่วคราวยามที่นั่งในท่าที่สบายเป็นเวลานานความสุขจากการได้นั่งย่อมจางหายไปช้าๆความตึงเครียดอันเป็นทุกข์เริ่มคืบคลานเข้ามาบีบคั้นให้ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวจิตที่ระลึกรู้ย่อมมองเห็นความสุขเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ต้องคอยประคบประหงมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันหากปราศจากการอุดหนุนของปัจจัยภายนอกความสุขย่อมแตกสลายลงไปอย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกระลึกรู้ในความรู้สึกขณะนี้ดูสักนิดมีความสบายหรือความเพลิดเพลินซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือครอบครองสิ่งใดเมื่อใจเลิกดิ้นรนความสงบจะบังเกิดขึ้นเองจากการเฝ้ามองความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้สุขเวทนาหรือความรู้สึกที่เป็นสุขทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนของใครนั่งสั่งการให้ความสุขสบายดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์กาลสภาพความสุขที่เกิดขึ้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ตามเห็นความจริงก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกันตามหน้าที่โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงความหลงผิดที่เคยทึกทักว่านี่คือความสุขของเราย่อมถูกถอดถอนออกช้าๆผ่านการเห็นความจริงตามธรรมชาติความเพลิดเพลินยินดีมักเกิดขึ้นเมื่อจิตขาดความตื่นตัวในยามที่ได้รับอารมณ์อันน่าใคร่ความติดใจในรสชาติอาหาร
หรือสัมผัสที่อ่อนนุ่มย่อมกลายเป็นช่องว่างให้ความทะยานอยากเข้ามาครอบงำจิตใจสติที่หยั่งลงในกระแสเวทนาปัจจุบันย่อมทำหน้าที่เป็นประดุจนายทวารผู้คุ้มกันใจไม่ให้ตกเป็นทาสของความยินดีกายและใจที่ผสานรวมเป็นหนึ่งในปัจจุบันย่อมเกิดความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาเวทนาความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสของความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในความสุขดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความกำหนัดยินดีในเวทนายามที่จิตมองเห็นความสุขสบายเป็นเพียงภาพลวงตาที่คอยหลอกลวงให้หลงไหลความทะยานอยากที่จะกักเก็บความรู้สึกนั้นย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความดิ้นรนกระวนกระวายจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองกระแสอารมณ์ตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของเวทนานี้เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในความรู้สึกอยู่เนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดหาเหตุผลในหัวทว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของจิตในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความสุขดับไปบ่อยเข้าความคุ้นชินในการวิ่งวุ่นหาความสบายจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้ยังรากลึกลงในความจริงของเวทนาความสุขที่เคยทำให้จิตใจฟั่นเฟือนจะกลับมาเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปจิตที่ผ่านการแยกสลายความสุขมาอย่างดีแล้วย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาเฝ้ามองความรู้สึกอีกด้านหนึ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นความสงบระงับจากการคลายความยินดียังคงอบอวมอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาสภาพความรู้สึกที่เป็นสุขเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความราบเรียบในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันแหลมคมนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสของความทุกข์ที่บีบคั้นในลำดับถัดไปความตึงเครียดขัดแน่นที่แล่นพล่านไปตามเรือนร่างชวนให้รู้สึกอึดอัดเหลือเกินความเจ็บปวดบีบคั้นทำให้ใจอยากจะดิ้นรนผลักไสความทรมานนี้ออกไปให้พ้นตัวความทุกข์ทางกายคอยกระตุ้นความขัดเคืองใจให้ทำงานอย่างรวดเร็วอยู่เสมอลองทอดสายตาลงต่ำช้าๆและปล่อยความยึดเกาะในเรื่องราวรอบๆลงไปก่อนสัมผัสความรู้สึกที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอันแสนแผ่วเบาของกระแสลมที่ไหลเข้าออกตั้งกายตรงอย่างสบายโอบรับความตื่นรู้ทั่วพร้อมในทุกผิวสัมผัสปัจจุบันขณะยามที่ความทุกข์ระทมทางกายปรากฏตัวขึ้นจิตมักจะกระโจนเข้าไปตราหน้าว่าเป็นสิ่งน่ารังเกียจสภาพความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านในท่อนขาหรือแผ่นหลังบีบบังคับให้จิตดิ้นรนหาทางออกอย่างบ้าคลั่งสติที่ได้รับการฝึกฝนมาดีย่อมไม่หันหลังหนีทว่าคอยเปิดพื้นที่กว้างขวางเพื่อโอบรับสิ่งเหล่านั้นความทุกข์มิใช่ศัตรูที่ต้องทำลายทว่าคือโจทย์ปฏิบัติอันล้ำค่าสำหรับการฝึกจิตให้ตื่นรู้ใจที่นิ่งสงบย่อมแปลเปลี่ยนความทรมานให้เป็นลานปฏิบัติธรรมอันสง่างามการตามสังเกตความรู้สึกบีบคั้นช่วยให้เห็นความจริงขั้นแรกของไตรลักษณ์สภาพความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนี้มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดายามที่ความตึงเครียดก่อตัวขึ้นในกล้ามเนื้อสภาพความทุกข์ย่อมปรากฏชัดในปัจจุบันขณะยามที่ความรู้สึกนั้นทุเลาเบาบางลงสภาพบีบคั้นในขณะแรกย่อมดับสูญไปทันทีสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่แสดงตัวผ่านผิวสัมผัสอย่างตรงไปตรงมาไม่มีทุกขเวทนาใดคงทนถาวรอยู่ได้ตลอดกาลสติที่คมกล้าจะเริ่มมองเห็นว่าความเจ็บปวดไม่มีความเสถียรมีเพียงกระแสแปรเปลี่ยนที่หลั่งไหลอยู่ทุกขณะความไม่เที่ยงของความเจ็บปวดนำพาความบีบคั้นมาให้กายสังขารได้รับรู้อยู่เนืองนิดรูปกายนี้เป็นก้อนแห่งความทุกข์ที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ชั่วนิรันดร์ทุกขเวทนาทางกายแสดงตัวเด่นชัดขึ้น
เพื่อบดบังความเพลิดเพลินยินดีที่เคยมีมายามที่นั่งนิ่งเป็นเวลานานสภาพบีบคั้นทางกายจะทับถมจนจิตใจเกิดความเร่าร้อนความรู้สึกตึงและชาบีบบังคับให้จิตต้องหาทางบำบัดทุกข์อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันหากปราศจากการปรับเปลี่ยนท่าทางเพื่อบรรเทาความตายย่อมคืบคลานเข้ามาทำลายรูปกายนี้ให้แตกสลายไปอย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกระลึกรู้ในความเจ็บปวดขณะนี้ดูสักนิดมีความตึงเครียดหรือความขัดเคืองใจซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแก้ไขหรือผลักไสสิ่งใดเมื่อใจเลิกดิ้นรนความสงบจะบังเกิดขึ้นเองจากการเฝ้ามองความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้ทุกขเวทนาหรือความรู้สึกที่เป็นทุกข์ทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนของใครนั่งสั่งการให้ความเจ็บปวดอันตรธานหายไปตามความปรารถนาสภาพความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ตามเห็นความจริงก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกันตามหน้าที่โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงความหลงผิดที่เคยทึกทักว่านี่คือความทุกข์ของเราย่อมถูกถอดถอนออกช้าๆผ่านการเห็นความจริงตามธรรมชาติความอึดอัดขัดเคืองมักเกิดขึ้นเมื่อจิตขาดความตื่นตัวในยามที่เผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความผลักไสในอาการไข้หรือความรู้สึกปวดร้าวย่อมกลายเป็นช่องว่างให้โทสะเข้ามาครอบงำจิตใจสติที่หยั่งลงในกระแสเวทนาปัจจุบันย่อมทำหน้าที่เป็นประดุจกำแพงกั้นกระแสแห่งกิเลสไม่ให้ตกเป็นทาสของความหงุดหงิดความรู้สึกบีบคั้นทางประสาทสัมผัสทำงานคู่กับใจที่รู้เท่าทันไม่ปล่อยให้กระแสแห่งความชังซักนำให้จิตซัดสายไปกายและใจที่ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวในปัจจุบันย่อมเกิดความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาเวทนาความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสแห่งความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในทุกข์ดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความยึดถือในเวทนายามที่จิตมองเห็นความเจ็บปวดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่คอยหลอกลวงให้หลงไหลความทยานอยากที่จะดิ้นรนผลักไสความรู้สึกนั้นย่อมลดกำลังลงใจกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองกระแสอารมณ์ตามความเป็นจริงโดยไม่ต้องทุกข์ร้อนตามความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของเวทนานี้เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในความรู้สึกอยู่อย่างเนืองนิดการตามเห็นไม่ใช่การคิดหาเหตุผลในหัวแต่ว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของจิตในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความทุกข์เกิดและดับบ่อยเข้าความคุ้นชินในการวิ่งวุ่นหาความสบายจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของเวทนาทุกข์ที่เคยทำให้จิตใจฟั่นเฟือนจะกลับกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการแยกสลายความทุกข์มาอย่างดีแล้วย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาเฝ้ามองความรู้สึกที่แบนราบและซ่อนตัวอยู่อย่างมิดชิดความรู้สึกสงบระงับจากการคลายความผลักไสยังคงอบอวมอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาสภาพความรู้สึกที่เป็นทุกข์เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความราบเรียบในปัจจุบันสภาพระลึกรู้อันแหลมคมนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งความเฉยชาที่ไร้ความรู้สึกในลำดับถัดไปความรู้สึกนิ่งราบเรียบที่เกิดขึ้นในใจบางครั้งดูคล้ายไม่มีอะไรความเฉยชาที่แผ่ซ่านทำให้หลงคิดว่าใจกำลังสงบและพ้นจากความทุกข์ความนิ่งอึ้งพรางตาให้มองไม่เห็นสภาวะธรรมที่กำลังซ่อนตัวอยู่เงียบๆลองทอดสายตาลงต่ำช้าๆแล้วกลับมานิ่งอยู่กับท่าทางที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้สัมผัสความรู้สึกที่แผ่นหลังและท่อนขาค้ำจุนร่างกายเอาไว้ปล่อยวางความนึกคิดในสมองลงไปชั่วคราวย้ายความสนใจมาอย่างลึกอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในความนิ่งปัจจุบัน
ยามที่อารมณ์แบนราบไม่สุขไม่ทุกข์ปรากฏขึ้น จิตมักจะละเลยการเฝ้ามองไปเสียดื้อๆความเฉยชาทางกายชวนให้ใจลอยและตกอยู่ในความเมินเฉยอย่างแนบเนียนสติที่ฝึกฝนมาดีย่อมลอกเปลือกความนิ่งนั้นออกช้าๆเพื่อเฝ้าดูความจริงความรู้สึกเฉยๆมิใช่พื้นที่ว่างเปล่าที่ไร้ค่าทว่าคือแหล่งเพาะพูนของความหลงผิดที่ซ่อนตัวอยู่จิตที่ตื่นรู้ย่อมมองเห็นความนิ่งเป็นเพียงกระแสของธรรมชาติที่แปรเปลี่ยนการตามสังเกตความเฉยชาช่วยให้เห็นความจริงขั้นแรกของไตรลักษณ์สภาพความรู้สึกแบนราบที่กำลังเผชิญอยู่นี้มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดายามที่ลมหายใจเข้าผ่านไปความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ย่อมก่อตัวขึ้นในปัจจุบันขณะยามที่ลมหายใจออกขยับขับเคลื่อนความรู้สึกเฉยชาในขณะแรกย่อมดับสูญไปทันทีสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่แสดงตัวผ่านความรู้สึกที่ไร้รูปทรงไม่มีอทุกขมสุขเวทนาใดคงทนถาวรอยู่ได้เกินกว่า1ขณะจิตสติที่คมกล้าจะเริ่มมองเห็นความนิ่งที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่จริงมีแต่กระแสของความเปลี่ยนแปลงที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาความไม่เที่ยงของความเฉยชานำพาความบีบคั้นมาให้ใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพที่เรียกว่าความเฉยๆนั้นแท้จริงเป็นเพียงความทุกข์ที่ละเอียดอ่อนจนมองไม่เห็นความราบเรียบทางกายซ่อนสภาพทนไม่ได้เอาไว้ภายใต้ความนิ่งชั่วคราวยามที่นั่งในท่าเดิมเป็นเวลานานความรู้สึกเฉยๆย่อมแปรเปลี่ยนไปช้าๆความตึงเครียดเริ่มคืบคลานเข้ามาบีบคั้นให้ต้องขยับเขยื้อนจิตที่ระลึกรู้ย่อมมองเห็นว่าความเฉยชาเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ถูกปัจจัยภายนอกบีบคั้นอยู่ทุกเมื่อเวลาหากปราศจากการเกื้อกูลของเหตุปัจจัยความนิ่งย่อมแตกสลายลงไปอย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกระลึกรู้ในความนิ่งขณะนี้ดูสักนิดมีความเฉยชาหรือความหลงลืมตนซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือจัดการสิ่งใดเมื่อใจเลิกดิ้นรนความสงบจะบังเกิดขึ้นเองจากการเฝ้ามองความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้อุเบกขาเวทนาหรือความรู้สึกที่ไม่สุขไม่ทุกข์ทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนของใครนั่งสั่งการให้ความรู้สึกแบนราบดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์สภาพความเฉยชาที่เกิดขึ้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ตามเห็นความจริงก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกันตามหน้าที่โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงความหลงผิดที่เคยทึกทักว่านี่คือความเฉยของเราย่อมถูกถอดถอนออกช้าๆผ่านการเห็นความจริงตามธรรมชาติความเมินเฉยมักเกิดขึ้นเมื่อจิตขาดความแหลมคมในยามที่อารมณ์ไม่เด่นชัดความไม่รู้เท่าทันในความรู้สึกที่ราบเรียบย่อมกลายเป็นช่องว่างให้โมหะเข้ามาครอบงำจิตใจสติที่หยั่งลงในกระแสเวทนาปัจจุบันย่อมทำหน้าที่เป็นประดุจแสงสว่างที่ส่องนำทางจิตไม่ให้ตกเป็นทาสของความหลงกายและใจที่ผสานรวมเป็นหนึ่งในปัจจุบันย่อมเกิดความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาเวทนาความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสแห่งความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในความเฉยชาดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความยึดถือในเวทนาอย่างที่จิตมองเห็นความราบเรียบเป็นเพียงภาพลวงตาที่คอยหลอกลวงให้หลงลืมความทะยานอยากที่จะกักเก็บความนิ่งนั้นย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความแบนราบของอารมณ์จิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองกระแสเวทนาตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของเวทนานี้เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในเวทนาอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดคำนวณในหัวทว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของจิตในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความเฉยชาแปรเปลี่ยนบ่อยเข้าความคุ้นชินในการปล่อยใจให้ลอยหายจะลดกำลังลง
จิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของเวทนาความเฉยชาที่เคยทำให้จิตใจมืดบอดจะกลับกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการลอกเปลี่ยนความเฉยชามาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาเฝ้ามองความไหวระลอกของปฏิกิริยาภายในความสงบระงับจากการคลายความหลงยังคงอบอวลอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาสภาพความรู้สึกที่แบนราบเริ่มเกิดความตื่นตัวและแจ่มชัดขึ้นในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันละเอียดอ่อนนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งจิตที่มีราคะและโทสะในลำดับถัดไปแรงตัณหาที่รุมเร้าใจให้รุ่มร้อนด้วยความทยานอยากได้มาครอบครองหรือกระแสลมพายุอันกราดเกรี้ยวที่พัดกระหน่ำชวนให้ขุ่นเคืองและอยากผลักไสสิ่งตรงหน้าเมื่อความรู้สึกเหล่านี้ปะทุขึ้นมาความคิดทั้งมวลย่อมถูกบดบังด้วยม่านหมอกแห่งอารมณ์อย่างรวดเร็วลองหยุดนิ่งและสังเกตปฏิกิริยาที่กำลังเกิดขึ้นภายในใจขณะนี้ดูสักนิดโดยไม่ต้องพยายามดับหรือผลักไสสิ่งใดออกไปจิตที่ไม่มีสติกำกับมักจะพุ่งความสนใจไปที่สิ่งเร้าภายนอกอันเป็นชนวนเหตุยามที่ความอยากได้เกิดขึ้นใจจะส่งกระแสออกไปผูกติดกับวัตถุหรือบุคคลนั้นราวกับเป็นสิ่งชำรุดที่ต้องรีบไขว่คว้ามาเติมเต็มสติที่ฝึกฝนมาดีย่อมตลบสายตากลับเข้ามาเฝ้ามองความกระวนกระวายที่กำลังก่อตัวอยู่ภายในอย่างทันท่วงทีจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะเป็นเพียงสภาพธรรมชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตัวตนของเราที่กำลังอยากได้ความไม่เที่ยงแท้แสดงตัวอย่างเปิดเผยผ่านความอยากที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลายามที่ความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งพุ่งสู่จุดสูงสุดสภาพใจจะมีความเต้นเร้าและบีบคั้นอย่างรุนแรงแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ขณะจิตหรือเมื่อมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกแซงความทะยานอยากอันแรงกล้านั้นกลับลดกำลังลงและดับไปเองช้าๆสิ่งนี้คืออนิจจังที่ปรากฏในจิตตานุปัสสนาสภาพความอยากไม่มีความเสถียรภาพและทนทานอยู่ได้นานกระแสธรรมที่แปรปรวนนี้แสดงสภาพทุกข์อันบีบคั้นให้จิตใจได้รับรู้อยู่เนืองๆความอยากได้มาซึ่งสิ่งของหรือความพึงใจนั้นแท้จริงแล้วคือโครงสร้างของความทุกข์ที่ซ่อนตัวอย่างแนบเนียนยามที่จิตดิ้นรนไขว่คว้าสภาพในใจจะมีความเร่าร้อนและอึดอัดคัดแน่นราวกับถูกแผดเผาด้วยเปลวไฟอันลึกล้ำหากใจไม่ได้รับสิ่งที่ปรารถนาความบีบคั้นนั้นจะยิ่งทับถมให้ทวีความรุนแรงขึ้นอีกกายและใจจึงตกอยู่ภายใต้พายุแห่งความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากการเฝ้ามองความเกิดดับและความบีบคั้นจิตย่อมซึมซับความจริงของการควบคุมไม่ได้ราคะหรือความกำหนัดยินดีทำหน้าที่ของมันไปตามปัจจัยแวดล้อมที่มากระทบไม่มีสัตว์บุคคลใดนั่งสั่งการให้ความอยากได้เกิดขึ้นหรือดับไปตามความต้องการสภาพความอยากเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ทำหน้าที่ระลึกรู้ก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองทำงานแยกส่วนกันโดยไม่มีใครเป็นเจ้าของลองสังเกตดูว่ามีความเร่าร้อนหรือความละโมบซ่อนอยู่ในความนึกคิดขณะนี้หรือไม่แค่รู้ตามความเป็นจริงในปัจจุบันโดยไม่เข้าไปร่วมวงจรกับอารมณ์นั้นเมื่อสติกลับมาอยู่กับกายความดิ้นรนจะระงับลงเองในอีกด้านหนึ่งยามที่ความไม่พอใจก่อตัวขึ้นเป็นความโกรธครึ่งใจจะมีความรู้สึกผลักไสและขัดเคืองอย่างรุนแรงจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะสติที่คมกล้าจะไม่เข้าไปกดข่มความโกรธนั้นให้จมลงใต้สำนึกแต่ว่าคอยทำหน้าที่เป็นประดุจคนดูละครที่เฝ้ามองพฤติกรรมของตัวละครบนเวทีด้วยความเป็นกลางความเดือดดาลที่เกิดขึ้นแสดงตัวในฐานะสิ่งถูกรู้เท่านั้นไม่เข้าไปเป็นผู้โกรธร่วมกับอาการเหล่านั้นความแปรเปลี่ยนของความโกรธแสดงตัวให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาที่สุดยามที่โทสะปะทุขึ้นมาสภาพจิตใจจะมีความตึงเครียดและสั่นไหวอย่างหนักหน่วงแต่ว่าเมื่อสติเข้าไปเพ่งเล็งเฝ้าดูโดยไม่ป้อนเชื้อความสืบต่อความโกรธที่คิดว่ารุนแรงกลับค่อยๆมอดดับลงและกลายเป็นความว่างเปล่าในที่สุดสติที่แก่กล้าจะมองเห็นว่าไม่มีความโกรธใดที่คงอยู่ได้ตลอดกาลทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไปสภาพความโกรธคอยบีบคั้นให้จิตใจเกิดความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส
โทสะเป็นสภาพธรรมที่เผาลนจิตใจให้รุ่มร้อนและสูญเสียความสงบระงับยามที่ความขัดเคืองครอบงำสภาพในใจจะมีความแน่นอึดอัดจนแทบจะทนทานอยู่ไม่ได้การปล่อยให้ความโกรธสืบต่อมีแต่จะสร้างความเศร้าหมองและบอบช้ำให้แก่จิตใจปัญญาที่ตามเห็นจะตระหนักรู้ว่าความโกรธคือสิ่งน่ารังเกียจที่ต้องเผชิญด้วยสติจากการเฝ้ามองความแปรปรวนและความบีบคั้นจิตย่อมประจักษ์ในความไม่เป็นตัวตนโทสะหรือความขุ่นเคืองใจทำหน้าที่ของมันไปตามกระแสปัจจัยของผัสสะที่มากระทบไม่มีตัวเราคนใดนั่งสั่งการให้ใจเกิดความโกรธแค้นสภาพความโกรธแสดงตัวในฐานะสิ่งถูกรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือความโกรธของเราเริ่มคลายตัวลงช้าๆผ่านการอย่างรู้ตามความเป็นจริงลองสัมผัสความรู้สึกตื่นรู้ในกายขณะที่อารมณ์เหล่านี้กำลังพัดผ่านมีความตึงเครียดที่ผิวหนังหรือหัวใจหรือไม่แค่รู้เท่าทันสัมผัสตรงหน้าโดยไม่ตัดสินสิ่งใดเมื่อใจเป็นอิสระจากความพัวพันความสงบจะบังเกิดขึ้นเองการตามเห็นจิตในจิตดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความสำคัญผิดในกระแสความคิดยามที่จิตมองเห็นราคะและโทสะเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วผ่านไปความทยานอยากที่จะจัดการอารมณ์ย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความเร่าร้อนกระวนกระวายจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของใจตามสภาพจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของจิตนี้เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในใจอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดวิเคราะห์เหตุผลแต่ว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความเกิดดับของอารมณ์บ่อยเข้าความเคยชินในการกระโจนเข้าร่วมวงจรจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของใจอารมณ์ที่เคยครอบงำให้มืดบอดจะกลับกลายเป็นเพียงบทเรียนธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการเฝ้ามองความร้อนรนมาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาสังเกตสภาพจิตที่หม่นหมองและฟุ้งซ่านความรู้สึกสงบระงับจากการคลายความยึดถือยังคงอบอวลอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาสภาพจิตที่เคยดิ้นรนด้วยแรงขับเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นความตั้งมั่นในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันเด่นชัดนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งใจที่หดหู่และฟุ้งซ่านในลำดับถัดไปกระแสของความคิดหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจอย่างไม่ขาดสายความนึกคิดเรื่องราวต่างๆก่อตัวขึ้นราวกับเกลียวคลื่นที่ซักสาดเข้าหาฝั่งอย่างบ้าคลั่งสภาพใจที่เหนื่อยล้าพยายามดิ้นรนควบคุมให้ทุกสิ่งสงบนิ่งลงไปกระนั้นยิ่งห้ามปรามก็ดูเหมือนกระแสเหล่านั้นจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นสัมผัสความรู้สึกของร่างกายที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้รับรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าและไหลออกอย่างสม่ำเสมอตามธรรมชาติปล่อยให้ความกังวลทั้งหมดที่ค้างคาอยู่ในสมองคลายตัวลงช้าๆย้ายความสนใจมาตั้งมั่นอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะเมื่อความนึกคิดเกิดขึ้นในใจมักจะมีความรู้สึกทึกทักเอาเองว่าเป็นผู้คิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาสภาพของจินตนาการและเรื่องราวอดีตอนาคตคอยดึงรั้งจิตใจให้สั่นไหวสติที่ได้รับการฝึกฝนมาดีย่อมทำหน้าที่เฝ้าสังเกตกระแสเหล่านั้นด้วยความโปร่งเบาความคิดไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมที่น่ารังเกียจทว่าคือสภาพธรรมชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามหน้าที่จิตที่ตื่นรู้ย่อมมองเห็นวงจรแห่งนักคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ไร้ตัวตนอย่างแท้จริงการตามสังเกตความนึกคิดช่วยให้ประจักษ์ในความไม่เที่ยงแท้ของกระแสจิตความคิดเรื่องหนึ่งเมื่อก่อตัวขึ้นย่อมตั้งอยู่เพียงชั่วขณะจิตเดียวแล้วแปรเปลี่ยนไปยามที่ใจส่งกระแสไปหาวันวานที่ผ่านพ้นความรู้สึกภาพจำย่อมปรากฏชัดในปัจจุบันยามที่สติระลึกรู้เท่าทันสภาพความนึกคิดในขณะแรกนั้นย่อมอันตรธานหายไปทันทีสิ่งนี้คืออนิจจังที่แสดงตัวผ่านความไหวระลอกของนามธรรมไม่มีสภาพธรรมใดคงทนถาวรอยู่ได้ตลอดกาลความไม่เที่ยงของความคิด
นำพาความบีบคั้นอันเป็นทุกข์มาให้ใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพจิตที่ต้องสืบต่อความคิดไปเรื่อยๆนั้นแท้จริงคือความทนไม่ได้ตามธรรมชาติความฟุ้งซ่านซ่อนสภาพบีบคั้นเอาไว้ภายใต้เรื่องราวที่ชวนเพลิดเพลินยามที่ใจจมดิ่งอยู่กับโลกแห่งความนึกคิดเป็นเวลานานความอึดอัดคัดแน่นจะก่อตัวขึ้นจนจิตใจเกิดความเหนื่อยล้าปัญญาที่ตามเห็นย่อมตระหนักรู้ว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งบีบคั้นที่ต้องเผชิญด้วยสติลองสังเกตดูว่ามีความคิดใดกำลังลอยอยู่ในใจขณะนี้แค่รู้ตามจริงโดยไม่ต้องแก้ไขสิ่งใดเมื่อสติกลับมาอยู่กับกายความดิ้นรนจะระงับลงเองจากการเฝ้ามองความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้สภาพของวิญญาณหรือการรับรู้ทางใจทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสัตว์บุคคลใดนั่งสั่งการให้ความคิดเกิดขึ้นหรือดับไปตามความพึงใจสภาพความคิดที่เกิดขึ้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ทำหน้าที่ระลึกรู้ก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองสิ่งทำงานแยกส่วนกันโดยไม่มีใครเป็นเจ้าของความหลงผิดมักจะเกิดขึ้นเมื่อจิตขาดความแหลมคมในยามที่ความคิดแล่นพล่านการทึกทักเอาว่าความจำและเรื่องราวเป็นตัวตนของเราจริงๆย่อมกลายเป็นช่องว่างให้ความยึดมั่นถือมั่นเข้ามาครอบงำจิตใจสติที่ยังลงในกระแสจิตปัจจุบันย่อมทำหน้าที่กำกับรักษาใจไม่ให้ตกเป็นทาสของจินตนาการความคิดทำงานคู่กับใจที่รู้เท่าทันไม่ปล่อยให้กระแสแห่งความหลงชักนำออกไปเตลิดเปิดเปิงในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาจิตความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสแห่งความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในความคิดดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความสำคัญผิดในนามธรรมยามที่จิตมองเห็นความนึกคิดเป็นเพียงภาพลวงตาที่คอยหลอกลวงให้หลงไหลความทะยานอยากที่จะเข้าไปบงการอารมณ์ย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความฟุ้งซ่านหล่นลานจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองวงจรแห่งนักคิดตามความเป็นจริงโดยไม่ต้องเข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของใจนี้เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในจิตอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ทว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความคิดดับไปบ่อยเข้าความคุ้นชินในการวิ่งวุ่นตามเรื่องราวจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของใจวงจรความคิดที่เคยทำให้ไขว้เขวจะกลับกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปจิตที่ผ่านการแยกสลายความคิดมาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาเฝ้ามองสิ่งกั้นกลางปัญญาความรู้สึกสงบระงับจากการคลายความยึดถือยังคงอบอวลอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาสภาพจิตที่เคยสั่นไหวด้วยเรื่องราวแปลเปลี่ยนเป็นความตั้งมั่นในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันเด่นชัดนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งธรรมอันเป็นนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาในลำดับถัดไปกระแสแห่งนิวรณ์5ที่เปรียบดั่งเมฆหมอกหนาทึบคอยปกคลุมเหนี่ยวรั้งจิตใจให้มืดบอดสภาพความง่วงเหงาหาวนอนคอยซ้ำเติมให้จิตดิ่งลงสู่ความซึมเศร้าเฉียชาสลับกับความลังเลสงสัยที่ไม่รู้ชัดว่าควรจะดำเนินไปในทิศทางใดอุปสรรคภายในเหล่านี้ทำงานอย่างซื่อตรงเพื่อปิดกั้นหนทางแห่งปัญญาไม่ให้มองเห็นความจริงลองกลับมานิ่งอยู่กับท่าทางการนั่งในปัจจุบันขณะรับรู้กระแสลมหายใจที่ไหลเข้าและไหลออกช้าๆสัมผัสความรู้สึกทั่วพร้อมที่แผ่ซ่านอยู่ตามเนื้อตามตัวปล่อยวางความกังวลหรือความสับสนวุ่นวายในสมองลงไปชั่วคราวย้ายความสนใจมาฝังรากลึกลงบนฐานปฏิบัติอันมั่นคงตรงหน้ายามที่ความง่วงเหงาเข้าครอบงำสภาพจิตใจจะเกิดความหดหู่และถอยจมลงสู่ความมืดมิดถีนมิทธะความหดหู่ง่วงซึม
สภาพที่จิตปราศจากความเพียรและเหนื่อยล้าเกินกว่าจะเฝ้ามองสิ่งใดความง่วงนี้คอยพรางตาให้จิตคิดว่าเป็นเพียงความอ่อนเพลียทางกายภาพสติที่ฝึกฝนมาดีย่อมตั้งมั่นวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเหตุปัจจัยอย่างตรงไปตรงมาความซึมเศร้าเกิดขึ้นเพราะใจขาดความตื่นตัวและปล่อยให้กระแสธรรมที่หยาบคายครอบงำจิตที่รู้เท่าทันย่อมมองเห็นความง่วงเป็นเพียงสภาพธรรมชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วก็ดับไปการตามเฝ้ามองความง่วงเหงาช่วยให้ประจักษ์ในความไม่เที่ยงแท้ของกระแสนิวรณ์สภาพความซึมเศร้าที่คิดว่าหนาแน่นหนักอึ่งนั้นแท้จริงมีการเกิดขึ้นและแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลายามที่จิตขยับขับเคลื่อนลมหายใจให้แรงขึ้นความรู้สึกง่วงงุนย่อมแปรปรวนและคลายตัวลงในปัจจุบันขณะยามที่ความสนใจย้ายไปอย่างรู้สัมผัสที่ชัดเจนสภาพถอยจมในขณะแรกย่อมดับสูญไปทันทีสิ่งนี้คือความไม่เที่ยงที่ปรากฏตัวผ่านสภาพจิตใจที่หดหู่ไม่มีนิวรณ์ใดคงทนถาวรอยู่ได้ตลอดกาลความไม่เสถียรของนิวรณ์นำพาความบีบคั้นมาให้จิตใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพที่จิตถูกกักขังอยู่ใต้ความมืดมนนั้นคือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้อย่างยิ่งความง่วงเหงาซ่อนความบีบคั้นเอาไว้ภายใต้ความรู้สึกอยากพักผ่อนอันจอมปลอมยามที่ปล่อยใจให้จมดิ่งอยู่กับความซึมเศร้าเป็นเวลานานความอึดอัดคัดแน่นจะก่อตัวขึ้นจนจิตใจเกิดความอับเฉาปัญญาที่ตามเห็นย่อมตระหนักรู้ว่าความง่วงคือสภาวะอันบีบคั้นที่ต้องก้าวข้ามลองสังเกตดูว่ามีความซึมเศร้าหรือความเพลิดเพลินในการปล่อยใจให้หลับสลายซ่อนอยู่ขณะนี้หรือไม่แค่รู้เท่าทันในสภาวะที่เป็นอยู่โดยไม่ต้องออกแรงดิ้นรนรบรากับความง่วงเมื่อสติมีกำลังความสว่างจะบังเกิดขึ้นเองในขณะที่จิตกำลังพยายามตั้งมั่นความลังเลสงสัยอาจคอยเข้ามาแทรกแซงให้ไขว้เขววิจิกิจฉาความเคลือบแคลงในหนทางปฏิบัติและไม่แน่ใจในสภาวะตรงหน้าความสงสัยนี้ทำงานประดุจทางสองแพร่งที่คอยถ่วงใจให้หยุดนิ่งอยู่กับความสับสนสติที่ข่มกล้าจะไม่กระโจนลงไปร่วมหาคำตอบในหัวแต่ว่าคอยเฝ้ามองความลังเลใจนั้นในฐานะสิ่งถูกรู้ความไม่แน่ใจเป็นเพียงกระแสอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ใช่ตัวตนของเราที่กำลังหลงทางความแปรเปลี่ยนของความลังเลสงสัยแสดงตัวให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาที่สุดยามที่ความเคลือบแคลงปะทุขึ้นมาสภาพจิตใจจะมีความสั่นไหวและพร่ามัวอย่างหนักหน่วงทว่าเมื่อสติเข้าไปเพ่งเล็งเฝ้าดูชัดๆโดยไม่ป้อนเชื้อด้วยการคิดหาเหตุผลความสงสัยที่เคยคิดว่าหนาแน่นก็ค่อยๆมอดดับลงและกลายเป็นความโปร่งเบาในที่สุดปัญญาที่แก่กล้าจะมองเห็นว่าไม่มีความลังเลใดที่คงอยู่ได้ชั่วนิรันดรทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับสูญสภาพความสงสัยคอยบีบคั้นให้จิตใจเกิดความทุกข์ระทมอย่างลึกล้ำนิวรณ์ชนิดนี้เป็นสภาพธรรมที่เผาลนจิตใจให้รุ่มร้อนและสูญเสียความตั้งมั่นยามที่ความไม่แน่ใจครอบงำสภาพภายในจะมีความแน่นอึดอัดจนแทบจะทนทานอยู่ไม่ได้การปล่อยให้ความลังเลสืบต่อมีแต่จะสร้างความมืดมิดให้แก่ดวงตาแห่งปัญญาที่ตามเห็นย่อมตระหนักรู้ว่าความสงสัยคือเครื่องกั้นที่ต้องเผชิญด้วยความจริงจากการเฝ้าดูความแปรปรวนและความบีบคั้นจิตย่อมประจักษ์ในความไม่เป็นตัวตนนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาทำหน้าที่ของมันไปตามกระแสปัจจัยของผัสสะที่มากระทบไม่มีตัวเราคนใดสั่งการให้ใจเกิดความง่วงหรือความสงสัยสภาพธรรมเหล่านี้แสดงตัวเป็นสิ่งถูกรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือความง่วงของเราหรือความสงสัยของเราเริ่มคลายตัวลงช้าๆผ่านการอย่างรู้ตามความเป็นจริงลองสัมผัสความรู้สึกตื่นรู้ในกายขณะที่เมฆหมอกเหล่านี้กำลังพัดผ่านมีความตึงเครียดหรือความหย่อนยานซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้เท่าทันสัมผัสตรงหน้าโดยไม่ตัดสินสิ่งใดเมื่อใจเป็นอิสระจากความพัวพันความสงบจะบังเกิดขึ้นเองการตามเห็นธรรมในธรรมดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความสำคัญผิดในเครื่องกั้นทั้งหลายยามที่จิตมองเห็นความง่วงและความสงสัยเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วผ่านไปความทยานอยากที่จะจัดการอารมณ์ย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความมืดมิดอันธการจิตเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของนิวรณ์ตามสภาพจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อน
ความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของสภาวะธรรมนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในธรรมอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ตามตำราแต่ว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความเกิดดับของอารมณ์บ่อยเข้าความเคยชินในการกระโจนเข้าร่วมวงจรกิเลสจะลดกำลังลงจิตเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกในความจริงของธรรมอุปสรรคที่เคยครอบงำให้มืดบอดจะกลับกลายเป็นเพียงบทเรียนธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการเฝ้ามองเมฆหมอกมาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาแยกแยะองค์ประกอบของขันธ์ห้าที่ไม่ใช่เราในลำดับถัดไปยามที่ความเข้าใจในธรรมชาติเริ่มแจ่มชัดขึ้นช้าๆจิตจะพบกับด่านสำคัญอันเป็นต้นตอแห่งความหลงผิดทั้งปวงความรู้สึกทึกทักเอาว่าความคิดความจำและความรู้สึกสบายหรือไม่สบายใจนั้นคือตัวตนที่แท้จริงม่านลวงตาแห่งความเป็นเจ้าของนี้คอยถักทอเรื่องราวเหนี่ยวรั้งใจให้จมอยู่กับความยึดถือช้านานลองกลับมานิ่งอยู่กับท่าทางนั่งในปัจจุบันขณะนี้สัมผัสความรู้สึกเนื้อตัวที่กำลังค้ำจุนอยู่บนพื้นผิวอันหนักแน่นค่อยๆปล่อยความนึกคิดหรือความสำคัญมั่นหมายในสมองลงไปชั่วคราวย้ายความสนใจมาอย่างลึกอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกายปัจจุบันเมื่อความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเกิดขึ้นในใจอย่างแนบเนียนจิตมักจะละเลยการแยกแยะและหลงเข้าไปแบกรับน้ำหนักของอารมณ์สภาพรูปกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งและการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งหมดประชุมรวมกันอยู่สติที่ฝึกฝนมาดีแล้วย่อมคลี่คลายแยกแยะองค์ประกอบทีละส่วนอย่างประณีตเพื่อลอกเปลือกความจริงปรากฏการณ์ทั้งหลายไม่ใช่ก้อนรวมที่มั่นคงทว่าคือกระบวนการธรรมชาติที่ขันธ์ห้ากำลังทำงานร่วมกันตามหน้าที่การตามเฝ้ามองความแยกสลายของรูปและนามช่วยให้ประจักษ์ในความไม่เที่ยงแท้ของขันธ์ทั้งหลายรูปขันธ์อันเป็นก้อนธาตุที่กำลังนั่งอยู่นี้มีความเสื่อมสลายไปตามกระแสลมหายใจย่อยๆอยู่เสมอยามที่ใจส่งกระแสไปรับรู้ความตึงเครียดสภาพรูปธรรมย่อมแสดงตัวชัดในปัจจุบันยามที่ความตึงนั้นคลายลงสภาพเดิมในขณะแรกย่อมดับสูญไปทันทีสิ่งนี้คืออนิจจังที่ปรากฏขึ้นในขันธ์สภาพธรรมแต่ละส่วนมีความเกิดดับและแปรปรวนอยู่ทุกวินาทีความไม่เสถียรของขันธ์นำพาความบีบคั้นอันเป็นทุกข์มาให้จิตใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพที่จิตต้องคอยแบกรับการทำงานอันไม่คงที่ของความจำและความคิดนั้นคือสภาพธรรมที่ทนอยู่ไม่ได้ตามธรรมชาติเวทนาและสังขารซ่อนความบีบคั้นเอาไว้ภายใต้เรื่องราวที่ชวนเพลิดเพลินยามที่ปล่อยให้ใจยึดถือองค์ประกอบเหล่านี้เป็นตัวตนเป็นเวลานานความอึดอัดคัดแน่นจะก่อตัวขึ้นจนจิตใจเกิดความเหนื่อยล้าปัญญาที่ตามเห็นย่อมตระหนักรู้ว่าขันธ์ห้าคือก้อนแห่งความทุกข์ที่บีบคั้นลองสังเกตดูว่ามีความคิดหรือความจำใดกำลังลอยอยู่ในใจขณะนี้แค่รู้เท่าทันอาการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องเข้าไปครอบครองสิ่งใดเมื่อใจกลับมาอยู่บนฐานกายสภาพความยึดมั่นจะระงับลงเองในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการแยกแยะสัญญาขันธ์อันเป็นความจำได้หมายรู้คอยทำหน้าที่บันทึกและจำแนกอดีตที่ผ่านพ้นสัญญาสภาพใจที่คอยหมายรู้ในสิ่งต่างๆดึงภาพเก่าวันวานขึ้นมาฉายซ้ำในจิตใจสติที่คมกล้าจะไม่กระโจนลงไปสำคัญมั่นหมายตามความจำนั้นแต่ว่าคอยเฝ้ามองความหมายรู้นั้นในฐานะสิ่งถูกรู้ความจำไม่ใช่เราและเราก็ไม่ใช่ความจำมันทำงานของมันเองชั่วคราวแล้วดับสูญความแปรเปลี่ยนของสัญญาแสดงตัวให้เห็นโดยตรงไปตรงมาที่สุดยามที่ความจำเรื่องหนึ่งปะทุขึ้นมาสภาพจิตใจจะมีความไหวระโลกไปตามเรื่องราวทว่าเมื่อสติเข้าไปเพ่งเล็งเฝ้าดูโดยไม่ป้อนเชื้อด้วยความยินดียินร้ายความจำที่เคยคิดว่าชัดเจนกลับค่อยๆเลือนหายและดับไปในที่สุดปัญญาที่แก่กล้าจะมองเห็นว่าไม่มีความจำใดที่คงอยู่ได้ชั่วนิรันดร์
ทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับสูญความแปรเปลี่ยนของสัญญาคอยบีบคั้นให้จิตใจเกิดความทุกข์ระทมอย่างลึกล้ำสภาพธรรมชนิดนี้เป็นสิ่งที่เผาลนใจให้รุ่มร้อนยามที่นึกถึงเรื่องราวที่ไม่พึงปรารถนายามที่ความสำคัญมั่นหมายครอบงำสภาพภายในจะมีความแน่นอึดอัดจนแทบจะทนทานอยู่ไม่ได้การปล่อยให้สัญญาแล่นสืบต่อมีแต่จะสร้างความมืดมิดให้แก่ดวงตาแห่งปัญญาที่ตามเห็นจะตระหนักรู้ว่าความจำคือภาพลวงตาที่ต้องเผชิญด้วยความจริงจากการเฝ้าดูความแปรปรวนและความบีบคั้นจิตย่อมประจักษ์ในความไม่เป็นตัวตนขันธ์ห้าทำหน้าที่ของมันไปตามกระแสปัจจัยของผัสสะที่มากระทบไม่มีเจ้าของคนใดนั่งบงการให้ความคิดหยุดปรุงแต่งหรือสั่งให้ความจำคงอยู่สภาพธรรมเหล่านี้แสดงตัวในฐานะสิ่งถูกรู้ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปตามธรรมชาติความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือความคิดของเราหรือความรู้สึกของเราเริ่มคลายตัวลงช้าๆผ่านการอย่างรู้ตามความเป็นจริงลองสัมผัสความรู้สึกตื่นรู้ในกายขณะที่กระบวนการธรรมชาติเหล่านี้กำลังดำเนินอยู่มีความตึงเครียดหรือความโปร่งเบาซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้เท่าทันสัมผัสตรงหน้าโดยไม่ตัดสินสิ่งใดเมื่อใจเป็นอิสระจากความพัวพันความสนุกจะบังเกิดขึ้นเองการตามเห็นธรรมในธรรมดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความสำคัญผิดในความเป็นตัวตนยามที่จิตมองเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ไหลเวียนอยู่ความทยานอยากที่จะเข้าไปยึดครองอารมณ์ย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความหลงผิดในอายตนะจิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองจักรกลแห่งขันธ์ตามสภาพจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่อย่างลงลึกในความแปรเปลี่ยนของสภาวธรรมนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในธรรมอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดคำนวณตามทฤษฎีแต่ว่าคือการอย่างรู้ผ่านประสบการณ์ตรงในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นการเกิดดับของขันธ์บ่อยเข้าความเคยชินในการทึกทักความเป็นตัวเราจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของธรรมขันธ์ห้าที่เคยครอบงำให้มืดบอดจะกลับกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นจิตที่ผ่านการแยกสลายองค์ประกอบมาอย่างดีแล้วย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาบ่มเพาะองค์แห่งการตื่นรู้ความรู้สึกสงบระงับจากการคลายความยึดถือยังคงอบอวลอยู่ในใจอย่างแผ่วเบาสภาพจิตที่เคยหนักอึ้งด้วยความแบกหามเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นความโปร่งโล่งในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันเด่นชัดนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งโพชฌงค์องค์แห่งการตื่นรู้ในลำดับถัดไปความสว่างไสวที่เริ่มปรากฏขึ้นในพื้นที่อันลึกซึ้งของจิตใจชวนให้รู้สึกโล่งโปร่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนกระแสแห่งความสงบระงับขับเคลื่อนระบบรูปนามให้ไหลลื่นและว่องไวต่อการรับรู้ปัญญาอันคมกล้าประดุจแสงประทีปในยามวิกาลเริ่มส่องสว่างขึ้นภายในเพื่อทำลายม่านหมอกแห่งความหลงผิดที่เคยครอบงำให้สลายตัวลงไปช้าๆกลับมานิ่งอยู่กับท่าทางการนั่งที่มั่นคงตรงนี้รับรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าและออกอย่างสม่ำเสมอผ่อนคลายสัมผัสความตื่นตัวทั่วพร้อมที่แผ่ซ่านอยู่ตามเนื้อตามตัวในปัจจุบันปล่อยวางความนึกคิดปรุงแต่งในสมองลงไปทั้งหมดย้ายความสนใจมาตั้งมั่นอยู่กับความรู้สึกตัวอันเป็นฐานปฏิบัติในขณะนี้ยามที่นิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาอันตรธานหายไปสภาพจิตใจจะเกิดความผุดผ่องและสว่างไสวขึ้นช้าๆจิตเริ่มเกิดปัญญาและมีความตั้งมั่นอันประณีตสติที่ฝึกฝนมาดีย่อมทำหน้าที่ระลึกรู้สภาวะธรรมตรงหน้าอย่างเบิกบานและเยือกเย็นความโปร่งเบานี้ไม่ใช่สิ่งบังเอิญทว่าคืออาการของความตื่นรู้ที่เรียกว่าโพชฌงค์สภาพธรรมที่เป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ที่กำลังบ่มเพาะตัวเองขึ้นมาอย่างเป็นระบบเพื่อเตรียมพร้อมสู่ความหลุดพ้น
การตามสังเกตความไหลลื่นของจิตช่วยให้ประจักษ์ในความไม่เที่ยงแท้ขององค์ปัญญาสภาพความสว่างและความสงบระงับที่กำลังเผชิญอยู่นี้มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดายามที่ลมหายใจเข้าผ่านไปความรู้สึกปีติอิ่มเอิบย่อมก่อตัวขึ้นในปัจจุบันขณะยามที่ลมหายใจออกขับเคลื่อนความเบิกบานในขณะแรกย่อมแปรเปลี่ยนไปสู่ความนิ่งราบเรียบอันทรงพลังสิ่งนี้คืออนิจจังที่แสดงตัวผ่านสภาพจิตที่ตื่นรู้ไม่มีสภาวะตื่นรู้ใดคงทนถาวรอยู่ได้ตลอดไปความไม่เสถียรของสภาวะอันประณีตนำพาความบีบคั้นมาให้ใจได้รับรู้อยู่เนืองๆสภาพที่จิตเกิดความไหลลื่นและว่องไวซ่อนสภาพทนอยู่ไม่ได้เอาไว้ภายใต้ความสมบูรณ์แบบชั่วคราวยามที่เพ่งเล็งหรือจดจ่ออยู่กับความสว่างนานเกินไปความรู้สึกตึงเครียดละเอียดอ่อนจะก่อตัวขึ้นบีบคั้นให้ใจต้องคลายความยึดถือปัญญาที่ตามเห็นย่อมตระหนักรู้ว่าแม้แต่สภาพที่ดีเลิศเพียงใดก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติหากปราศจากเหตุปัจจัยคอยหนุนเสริมความตั้งมั่นย่อมสลายลงช้าๆลองหยุดนิ่งและสังเกตความรู้สึกระลึกรู้ในความสว่างขณะนี้ดูสักนิดมีความเพลิดเพลินหรือความสำคัญมั่นหมายในความสงบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างแค่รู้ตามความจริงที่ปรากฏโดยไม่เข้าไปแทรกแซงเมื่อใจเลิกดิ้นรนความบริสุทธิ์จะบังเกิดขึ้นเองจากการเฝ้าดูความแปรเปลี่ยนและความบีบคั้นจิตจะตระหนักถึงธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้ปัสสัทธิสภาพความสงบระงับแห่งนามขันธ์และจิตทำหน้าที่ของมันไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสัตว์บุคคลใดนั่งสั่งการให้ความเยือกเย็นดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์สภาพความระงับเกิดขึ้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งสภาพใจที่ตามเห็นความจริงก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งทั้งสองสิ่งทำงานร่วมกันตามหน้าที่โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของความหลงผิดที่เคยสำคัญมั่นหมายว่านี่คือปัญญาของเราย่อมถูกถอดถอนออกไปช้าๆผ่านการเห็นความจริงความสว่างไสวมักเกิดขึ้นเมื่อองค์ธรรมฝ่ายปัญญาได้รับการบ่มเพาะจนได้สัดส่วนที่พอดีความตื่นตัวที่ไม่ตึงเครียดจนเกินไปย่อมกลายเป็นช่องทางให้จิตเกิดความตั้งมั่นอันประณีตสติที่หยั่งลงในสภาวะปัจจุบันย่อมทำหน้าที่เป็นผู้จัดสรรองค์ประกอบแห่งความตื่นรู้ให้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องความรู้สึกนิ่งราบทางประสาทสัมผัสทำงานคู่กับใจที่รู้เท่าทันไม่ปล่อยให้กระแสแห่งความยินดีในความสงบชักนำออกไปมัวเมากายและใจผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวในขณะที่ทำความรู้สึกตัวผ่านการพิจารณาธรรมความคิดแปลกปลอมอาจลอยเข้ามาแทรกแซงในจิตใจแค่รู้ชัดในความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดึงความสนใจกลับมาสู่กระแสแห่งความจริงตรงหน้าเมื่อสติมีกำลังความคิดเหล่านั้นจะดับไปเองโดยไม่ต้องออกแรงกดข่มการพิจารณาความจริงในโพชฌงค์ดำรงอยู่เพื่อถอดถอนความยึดถือในสภาวะอันดีงามยามที่จิตมองเห็นความสว่างไสวเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วผ่านไปความทะยานอยากจะกักเก็บความบริสุทธิ์นั้นย่อมลดกำลังลงความสงบระงับอันเกิดจากปัญญาจะเข้ามาแทนที่ความเพลิดเพลินในอารมณ์จิตกลายเป็นผู้ฉลาดในการเฝ้ามองกระแสแห่งความตื่นรู้ตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปทุกข์ร้อนความระลึกรู้ที่หยั่งลงลึกในความแปรเปลี่ยนของโพชฌงค์นี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสภาพที่จิตตามเห็นความจริงในองค์ธรรมอยู่อย่างเนืองๆการตามเห็นไม่ใช่การคิดคำนวณในหัวทว่าคือการหยั่งรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของจิตในปัจจุบันขณะยิ่งจิตตามเห็นความสว่างไสวแปรเปลี่ยนบ่อยเข้าความคุ้นชินในการปล่อยใจให้ยึดติดในความดีงามจะลดกำลังลงจิตกลายเป็นผู้โปร่งเบาและตั้งมั่นอยู่บนฐานปฏิบัติอันมั่นคงยามที่ความตื่นรู้อย่างรากลึกลงในความจริงของสภาวธรรมความสงบระงับที่เคยทำให้จิตใจเพลิดเพลินจะกลับกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยภายในใจเกิดขึ้นจากปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในขั้นสูงสุดจิตที่ผ่านการบ่มเพาะองค์ประกอบแห่งความตื่นรู้มาอย่างดีย่อมมีความมั่นคงเพียงพอที่จะหันกลับมาประมวลการเดินทางทั้งหมดเข้าสู่อริยสัจความรู้สึกสงบระงับจากการคลายความยึดถือยังคงอบอวลอยู่ภายในอย่างแผ่วเบาสภาพจิตที่สว่างไสวเริ่มเกิดความนิ่งและแจ่มชัดขึ้นในปัจจุบันสภาพความระลึกรู้อันเด่นชัดนี้พร้อมแล้วที่จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระแสแห่งการยอมรับความจริงขั้นสูงสุดในลำดับตัดไปความทุกข์ระทมที่เคยแบกรับเอาไว้เนิ่นนานบัดนี้เริ่มคลายน้ำหนักลงช้า
ใจที่เคยดิ้นรนต่อสู้กับความผันผวนของโลกกำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของความหลงผิดท่ามกลางความเงียบงันอันไร้ขอบเขตสภาวะธรรมทั้งปวงต่างแสดงความจริงแท้ในตัวเองอย่างแจ่มแจ้งลองทิ้งตัวนึกคิดลงสู่ความสงบเงียบแผ่วเบาสัมผัสความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่แผ่ซ่านโอบล้อมเรือนร่างปัจจุบันขณะนี้ไว้ปล่อยให้อดีตและอนาคตดับสูญไปจากความสนใจสดับรับรู้เพียงกระแสลมหายใจที่หลั่งไหลเข้าออกอย่างแผ่วเบาที่สุดยามที่ใจผ่านการเดินทางแยกสลายรูปนามมาอย่างยาวนานย่อมเริ่มมองเห็นโครงสร้างของความบีบคั้นที่ซ่อนตัวอยู่ในทุกสรรพสิ่งสภาพความจริงที่เรียกว่าทุกขเวทนาหรือสภาพธรรมที่ทนอยู่ได้ยากมิใช่สิ่งเร้าภายนอกที่คอยกลั่นแกล้งแต่ว่าคือธรรมชาติพื้นฐานของสังขารทั้งปวงสติที่ยังลึกย่อมมองเห็นร่องรอยของความบีบคั้นในทุกผัสสะที่มากระทบจิตที่ตื่นรู้ฉลาดที่จะยอมรับความจริงโดยไม่ดิ้นรนผลักไสหรือพยายามไขว่คว้าหาความมั่นคงอันจอมปลอมการตามสังเกตความจริงขั้นสูงสุดนำพาใจเข้าถึงกระแสแห่งอริยสัจหรือความจริงอันประเสริฐของพระอริยบุคคลสภาพธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปล้วนแสดงไตรลักษณ์อย่างตรงไปตรงมายามที่ความเกิดดับปรากฏชัดในปัจจุบันขณะสภาพความยึดมั่นถือมั่นย่อมสลายตัวลงทันทีสิ่งนี้คือนิโรธสภาพความดับสนิทแห่งกองทุกข์ที่เผยตัวอยู่เบื้องหลังม่านลวงตาของกิเลสไม่มีสิ่งใดที่น่ายึดถือว่าเป็นตัวตนของเราอีกต่อไปความไม่เที่ยงแท้ของขันธ์ห้าคอยย้ำเตือนให้จิตคลายความทะยานอยากอยู่เนืองๆทุกปรากฏการณ์เป็นเพียงกระแสปัจจัยที่หลั่งไหลไปตามหน้าที่ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในใจเกิดจากปัญญาที่รู้แจ้งมิใช่เกิดจากการควบคุมโลกให้เป็นไปตามปรารถนายามที่ตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรใจจะหยุดสืบต่อวงจรแห่งความคาดหวังปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมันไปอย่างไร้ความแบกหามกระแสความตื่นรู้ที่โอบอุ้มใจในขณะนี้มีความโปร่งเบาและกว้างขวางเกินกว่าจะพรรณนาลองสังเกตดูว่ามีความรู้สึกนึกคิดใดหลงเหลืออยู่อีกไหมแค่รู้เท่าทันความราบเรียบโดยไม่เข้าไปจัดแจงสิ่งใดเมื่อสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอย่างสมบูรณ์ความสงบอันแท้จริงจะแผ่ซ่านเข้ามาแทนที่ความดิ้นรนทั้งปวงจากการเฝ้ามองความผันผวนจนถึงที่สุดจิตจะซึมซับความจริงของการคลายความกำหนัดยินดีความทะยานอยากที่เรียกว่าตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ย่อมยุติการส่งกระแสออกไปภายนอกสภาพใจที่เคยวิ่งวุ่นหาความสบายบัดนี้กลับคืนเหย้าอย่างสง่างามนามธรรมและรูปธรรมทำหน้าที่ของตนไปตามเหตุปัจจัยโดยไม่มีสัตว์บุคคลใดเป็นเจ้าของความหลงผิดที่เคยทึกทักว่าเป็นตัวเราถูกถอดถอนออกไปอย่างสมบูรณ์ความสงบระงับอันลึกล้ำมักเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดสถาปนาความคาดหมายในอนาคตความยินดียินร้ายในผัสสะทั้งมวลถูกแปรเปลี่ยนเป็นปัญญาญาณที่ข่มกล้ามัดคาแห่งความตื่นรู้ทำงานสอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวในปัจจุบันขณะทำหน้าที่ชำระล้างความพร่ามัวที่เคยครอบงำให้หมดสิ้นไปกายและใจผสานรวมเป็นเสาหลักอันมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งปวงในขณะที่ความเบาสบายดำเนินอยู่ความคิดแปลกปลอมอาจลอยผ่านมาแผ่วเบาประดุจสายลมแค่รู้ชัดในสภาวะธรรมนั้นแล้วปล่อยให้แปลเปลี่ยนไปตามธรรมชาติเมื่อปัญญามีกำลังเหนืออวิชชาสภาพความปรุงแต่งจะดับลงเองโดยปราศจากการออกแรงกดข่มการพิจารณาอริยสัจดำรงอยู่เพื่อนำพาจิตเข้าสู่อิสรภาพขั้นสุดท้ายยามที่ใจสลัดความแบกหามในกองทุกข์ได้หมดสิ้นความเร่าร้อนกระวนกระวายจะไม่มีที่ตั้งมั่นอีกต่อไปความสงบระงับอันเกิดจากวิมุตติจะเข้ามาอบอวลอยู่ภายในใจอย่างไม่มีขอบเขตจิตกลายเป็นผู้ฉลาดเหนืออารมณ์ทั้งปวงเฝ้ามองโลกหมุนเวียนไปตามเหตุปัจจัยด้วยจิตใจที่เป็นกลางความระลึกรู้ที่อย่างรากลึกลงในความดับทุกข์นี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสภาพที่จิตเห็นความจริงในธรรมอยู่อย่างเนืองๆ
การตามเห็นไม่ใช่การนึกคิดหาเหตุผลในสมอง แต่ว่าคือการอย่างรู้แจ้งผ่านประสบการณ์ตรงในปัจจุบันขณะ ยิ่งจิตตามเห็นความโปร่งเบาบ่อยเข้า ความคุ้นชินในการวิ่งวุ่นตามกิเลสจะลดกำลังลงอย่างถาวร จิตกลายเป็นผู้หลุดพ้นและตั้งมั่นอยู่บนความบริสุทธิ์อันแท้จริง ยามที่ความตื่นรู้เข้าสู่จุดหลอมรวมขั้นสุดท้าย ความมืดมนที่เคยครอบงำใจมาเนิ่นนานจะแปลเปลี่ยนเป็นความสว่างไสวด้วยแสงแห่งปัญญา ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงภายในเกิดจากธรรมชาติที่ไม่ตาย เป็นความพร้อมอันสมบูรณ์ในการยุติการเดินทางของกิเลส จิตที่ผ่านการแยกสลายความหลงผิดมาอย่างดี ย่อมวางน้ำหนักทั้งหมดลงสู่ผืนดินแห่งความจริง ความสงบระงับอันไร้ขอบเขตยังคงอบอวลอยู่ภายในใจอย่างแผ่วเบาในปัจจุบันขณะ จากความมืดมิดในวันวานอันยาวนานที่เคยหลงทางวิ่งวุ่นตามกระแสโลก บัดนี้สภาพใจที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมได้ยอมรับความจริงในความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามทั้งปวงลงช้าๆปล่อยให้ใจวางน้ำหนักทั้งหมดลงสู่ธรรมชาติอันราบเรียบเข้าสู่สภาวะมืดมาสว่างไปอย่างสมบูรณ์และสง่างามชั่วนิรันดร์